ไม่ใช่เฟซ YouTube ใจเฉยโอ้ยกูก็จะให้เดินยังไงล่ะมาหารุ่นแรกรุ่นแรกใครมีพิมพ์ว่ารุ่นแรกใครพิมพ์รุ่นแรกวะหยุดแล้วใช่ไม่อันนั้นมันเป็นโปรแกรมอ๋ออันนี้ใช่อันนี้ทำเองอันนี้ตัดต่อสายตอนว่าจ้าไม่ใช่จ้ามีอะไรจ้าเกินหมายความว่ายังไงอ่ะสวัสดีครับฝนตกครับฝนตกไม่ใช่ซื้อสิคะใครจะไปร้อยอันนะคะใช่ก็ได้ก็บุคลากรไม่ต้องห้อยก็ห้อยนักศึกษาได้เพราะว่ามี100 อันก็ซื้อเข้าจำนวนบุคลากรไม่ได้ไงไม่นะเพราะว่าถึงครบไม่ได้แค่นักศึกษามันก็ไม่ครบคนอยู่แล้วใช้การที่จะ100 อันมาไม่ชอบเดี๋ยวพอพี่ไปวางเองก็มาเอาเลยมันจะหมดถ้าฉันไม่เปิดถุงก็มันจะมันขนาดนั้นได้หรออาจารย์มาเคยโดนไปก่อนเนี่ยล็อกไม่ดินเคยโดนหรอถ้าหนูเดินเหมือนอาจารย์ขนาดหนูไม่ทราบข้ออาจารย์นะชอบตายเลยชอบอะไรวะถ้าลืมว่าขนาดนี้หนูได้จะทำมันนี่เรียกเป็นเอาเยอะอะไรดูภูมิใจเวลาเราเจอมากเลยค่ะอ๋อแหมวิทยามันโทรมาขอพวงมาลัยก่อนเลยโอ้โหวิทยาจะบอกได้ไงรีบไปนะคือว่าประเด็นว่าเก็บเงินนักศึกษาต่างชาติมอบพวงมาลัยให้ผู้บริหารแต่ว่านักศึกษาไม่มีห้อยก็เลยบอกว่าพี่ดูแลเรื่องพวงมาลัยใช่ไหมขอให้นักศึกษาจะ27 พวงเรียบร้อยแล้วมันมีนัดเสร็จครับผมกดติดตามได้เลยครับขอบคุณมากกดติดตามได้เลยครับกดติดตามเลย ไปกดไลค์ในคลิปด้วยนะครับกดไลค์คลิปให้ด้วยนะครับ